ทำไมเพลงของแอมอัจฉริยะถึงฮิตทุกเพลงเลยบอกหนูก่อนว่าหนูได้ศิลปินแห่งชาติไหมผมใช้คำนี้ว่าแอมอัจฉริยะจะเป็นศิลปินแห่งชาติที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนี่เป็นไงอวยกันเข้าไป กี่ปีแล้วครับพี่แอมกับการทำงานเบื้องหลังวงการเพลง17 ปีแล้วค่ะตั้งแต่คามิกาเซ่เป็นคนพากย์เสียงเกมชีซ่าด้วยชีซ่าอย่างเงี้ยเป็นคนพากย์มาลองไก่ด้วยตลกมากเลยคือแบบพี่เขาไม่โกรธก็บุญแหละคือแบบว่าไปบอกเขาว่าพี่คำนี้ไม่ลงหนูขอเปลี่ยนเป็นคำนี้ได้ไหมเพลงของแอมสิ่งที่วัดความสำเร็จในเพลงนั้นในมุมของแอมมันคืออะไรอ่ะเราต้องชอบก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปล่อยออกไปค่ะแล้วถ้าเราไม่ชอบแล้วใครจะชอบอ่ะคิดไปเองตามที่คนอื่นพูดว่าแบบเป็นผู้หญิงทำได้หรอเพลงแรกสุดก็คือทำเดโมไม่เป็นเลยอัดทั้งเนื้อทั้งนองไปขายแล้วไปขายเขาแบบนี้ถ้าเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยไปเคาะมีคนไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำงานด้วยเราโคตรเข้ากับเนื้อเราดนตรีเราไอเดียเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยการที่จะต้องทำเพลงเพื่อให้พี่เบิร์ดถ่ายทอดทำงานด้วยกันยากไหมบีฟง่ายเกินไปวันนี้ถ้าเกิดมีเด็กคนหนึ่งหรือผู้ใหญ่คนหนึ่งเริ่มต้นกับการแต่งเพลงด้วยตัวเองแนะนำหน่อยครับหนีไปได้ไหมบอกหนีไป แต่เห็นบอกมีงานต่อมีไปหาน้องจัสมินนิก้าค่ะใช่ไปซ้อมร้องเพลงไปซ้อมให้เขาหรือเราไปซ้อมให้เขาเราไม่ร้องค่ะเราเป็นคนสอนอ้าวแต่ก็เห็นแอมก็มีเพลงนี่มีแต่ว่าถ้าไปหาจัสมินนิก้าก็ให้น้องร้องดีกว่า หมายถึงตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์ใช่ค่ะทำมาหลายเพลงแล้วจัสมินนิก้าค่ะตอนนี้ก็เป็นลูกสาวใช่หมายถึงเป็นทั้งโปรดิวซ์แต่งเพลงให้ด้วยค่ะกี่เพลงแล้วครับแต่งให้จัสมินมีตั้งแต่เพื่อนเตือนแล้วก็เพื่อนแบบใดแล้วก็เดมมาตอนนี้ที่เขาเต้นกันเยอะๆแล้วก็มีเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยค่ะแล้วก็มีเพลงเดี่ยวของจัสมินที่ไปร้องซีรีส์อีกแล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษอีกอันนี้รายการออนเมื่อไหร่คะอันนี้น่าจะอีกสัก2 วีคไม่บอกดีกว่ามีโปรเจกต์พิเศษจริงเหรออีก1ใช่ค่ะของจัสมินนิก้าเนี่ยนะใช่ตอนนี้เหมือนแบบเซ็นสัญญาเป็นประจำเป็นนักร้องไม่พูดเล่นค่ะแต่ไม่เชื่อว่าพูดเล่นไม่เชื่อว่าพูดเล่นคือมันทำบ่อยมากจนแบบว่าเหมือนกลายเป็นทีมลูกสาวไปแล้วเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจไปแล้วใช่เจอบ่อยค่ะแต่แสดงว่าจริงๆตอนนี้คืองานก็เยอะมากก็เยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมากเลยเพราะว่าได้เจอกับพี่ๆน้องๆแบบเยอะมากเลยค่ะทำอะไรบ้างเอาแบบตอนนี้ก็ได้แบบอัปเดตอัปทูเดตนะตอนนี้จัสมินิก้า1อันนี้คือฝั่ง XOXO ครับก็ไม่ได้มีแค่จัสมินิก้าก็จะมีแบบอย่างที่เพิ่งปล่อยไปจะเป็นน้องวง PS ค่ะเป็นน้องใหม่แต่ว่ามาทำงานกับ For Eve Atlas อยู่แล้วก็คือของ XOXO เนี่ยก็คือทำแทบจะทุกเบอร์ใช่ค่ะเพราะว่าพี่กรณ์ให้โอกาสทำ For Eve ตั้งแต่ชุดแรกครับค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนมีพี่ก๊อฟเอฟฮีโร่ค่ะที่แนะนำใช่แล้วก็หลังจากนั้นคือจำได้เลยว่าวันนั้นพี่กรณ์เขาเดินมาแล้วเขาแบบเขาเห็นแอมแบบขยันมากตอนทำงานคือแบบว่าจริงจังมากอะไรเงี้ยพี่กรณ์ก็บอกว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกรู้สึกว่าเจ๋งจริงยอมรับเลยอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ดูดีมากแล้วก็ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็แบบคือพี่เขาจะใจดีแล้วก็แบบพวกเราหลายๆคนในทีมอะไรเงี้ยก็จะชอบแบบไปนั่งคุยกับพี่กรณ์ด้วยมีช่วงนึงที่เข้าไปประชุมค่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบฟังพี่เขาเล่าพี่เขาเป็นคนทำงานเก่งมากๆค่ะก็เลยอันนี้เราเมาส์แขกรับเชิญคนก่อนได้เลยถ้าเกิดสงสัยว่าใครวะก่อนก็คือไปดูเทปพี่กรณ์ CEO Workpoint ปัจจุบันใช่แล้วก็วันนี้ก็ชีก็เป็นคนแนะนำมาด้วยใช่ไหมคะก็คือให้เครดิตก่อนใช่เขาก็แบบให้โอกาสในการทำงานสมมติว่าอย่างเพลงเจมมาอย่างเงี้ยก็คือไปเสนอก่อนค่ะว่าให้จัสมินิก้าร้องเพลงประมาณนี้บ้างไหมเพราะน้องน่าจะแบบสะบัดแล้วน่าจะสวยนะอะไรเงี้ยก็พี่กรณ์ก็โอเคค่ะใช่กับ XO ก็หลายศิลปินกับค่ายอื่น
ค่ายอื่นก็จะมีเยอะมากเลยตอนเนี้ยถ้าเกิดที่เข้าไปประชุมบ่อยๆอาจจะเป็นแกรมมี่ค่ะเป็นแกรม GMM Music ใช่ก็คือตอนนี้จะเหมือนช่วยพี่แก๊กค่ะที่พี่เล็กบุษบาอะไรเงี้ยคือจะเป็นกลุ่มแก๊งที่ทำดูเรื่องของการทำเพลงแต่ว่าเป็นเพลงป๊อปค่ะแล้วก็สมมติว่าค่ายเพลงในนั้นน่ะเขาก็จะมีเพลงเขาก็จะแบบว่าส่งมาให้พี่แก๊กดูว่าต้องการเพลงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเข้าไปช่วยค่ะก็คือไม่ได้เป็นผู้บริหารนะคะคือเข้าไปช่วยดูเรื่องเพลงไปช่วยแบบคอมเมนต์หรือว่าออกไอเดียเรื่องโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หมายถึงว่าไม่ได้เข้าไปลงไปโปรดิวซ์ศิลปินหรือโปรดิวซ์แต่ว่าโปรดิวซ์เหมือนให้มาเป็นโปรดิวซ์อยู่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยก็จะเหมือนดูเพลงของคนอื่นแล้วก็อาจจะช่วยแบบไกลๆว่าแต่น้องคนนี้เหมาะกับแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วยออกความคิดเห็นอารมณ์ว่าถ้าตามที่ตกลงกันคือเป็นที่ปรึกษาค่ะเป็นเรื่องเพลงอย่างเดียวมิวสิกคอนซัลท์ใช่โคตรเท่เน้นกินขนมมีไหมถ้าอย่างนั้นผมถามได้ไหมว่าสมมติว่าเวลามันมีเพลงมาอย่างเงี้ยโอเคถ้าเป็นเพลงที่เราแต่งก็อีกส่วนหนึ่งนะพี่แอมแต่สมมติเวลาเพลงที่มันต้องมาหาเราแล้วเราเป็นคนฟังอะแบบไหนที่มันแบบใช่ว่ะแบบไหนแบบไม่ยังไม่ได้มันสามารถแบบบอกแบบเรนจ์กว้างๆได้ไหมได้ประมาณนึงแต่ว่าถ้าเราจะคอมเมนต์คนทำเพลงอ้ำรู้สึกว่าต้องแยกต้องมีสติสูงมากเลยแล้วก็ต้องคือยากกว่าในฐานะคนฟังอะเยอะมากๆว่าคนฟังก็จะชอบกับไม่ชอบโดยที่ภาพรวมค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะบอกให้เขาปรับตรงไหนอะเราก็ต้องแยกสติว่าเมโลดี้มันเพราะหรือยังเสียงร้องโน้ตเมโลดี้ร้องอะค่ะมันเพราะหรือยังคำร้องมันดีหรือยังมันเข้าใจไหมหรือถ้ามันรู้สึกว่ามันงงเพราะอะไรมันงงเพราะประโยคนี้ที่เขียนไม่เคลียร์นะเนี่ยเราก็จะแบบไฮไลท์ว่าอันนี้คือช่วยกันทำเป็นทีมนะคะแบบช่วยกันดูว่าใช่ไหมประโยคเนี้ยมันไม่เคลียร์ก็อาจจะแบบขีดเส้นว่าอันนี้ลองปรับดูนะให้มันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ไปแก้แบบเละเทะอะไรค่ะไม่ได้แบบว่าไปรื้อเขาไม่รื้อแต่ว่าคือเหมือนพี่แกเขาจะคัดมาประมาณนึงแล้วว่าเพลงที่มันเข้ารอบอะค่ะเขาก็ถึงจะเอามาให้คอมเมนต์แต่แอมเป็นคนเบื้องหลังที่ไม่มีนามปากกามีไหมจริงๆมีไหมหนูเคยมีอยู่แป๊บนึง2เพลงเพราะว่าตอนนั้นน่ะกำลังเกรงใจออกจากทีมคอมิกาเซ่แล้วก็แบบเราออกยังวะอย่างเงี้ยมันงงๆค่ะก็เลยใช้ชื่อ ARA ค่ะมีอยู่2เพลงเท่านั้นซึ่งแบบทุกคนมารู้ที่หลังแล้วคือแบบเซอร์ไพรส์คือเพลงไว้ใจฉันได้เสมอที่พี่คิวร้องเป็นเพลงช่องวันค่ะครับแล้วก็เพลงที่2คือน่าจะเป็นเธอคือทั้งหัวใจคือเพลงต่อกันเลยค่ะก็คือเป็นเพลงละครใช่นอกนั้นใช้ชื่อตัวเองหมดเลยแล้วก็ไม่มีแบบไปแอบทำอะไรไม่ดีแล้วเสียชื่ออื่นน่ะไม่มีค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาใช้ชื่อตัวเองอยู่ดีใช้ชื่อตัวเองตั้งแต่เริ่มมีแค่ไปแวะใช้2เพลงแล้วก็หลังจากนั้นก็คิดว่าช่างมันเถอะแล้วก็ใช้ชื่อตัวเองค่ะพี่แอมถนัดอะไรมากที่สุดอะถ้าเกิดแบบเอาทำงานนะพี่แอมแบบหมายถึงว่าในแง่ของแบบการโปรดิวซ์ภาพรวมทั้งหมดหรือในแง่ของการแต่งเฉพาะเนื้อร้องหรือทำนองหรือถ้าเกิดเอาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าฉันทำมันได้ดีและฉันรู้สึกว่ามันฟูลฟิลฉันรู้สึกว่าต้องทำทั้งโปรดิวเนื้อทำนองด้วยกันก็คือการสร้างเพลงขึ้นมาใช่แต่ว่าโปรดิวส์ค่ะมันจะมีบางทีแบบเราจะเป็นโปรดิวสายที่แบบว่าลามไปเรื่องมาร์เก็ตติ้งนิดนึงคือว่าเพราะว่าไม่อยากให้ค่ายเขารู้สึกว่าผิดหวังในการที่แบบมันไม่ตรงโจทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือศิลปินไม่ชอบหรือว่าออกมาแล้วแบบมันดูแบบคนมาด่าว่าไม่เห็นเข้าเลยหรืออะไรแบบเนี้ยหรือศิลปินเอาไปร้องแล้วรู้สึกว่าฝืนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะคุยกับค่ายคุยกับศิลปินเยอะใช่ก็จะถามเลยว่าอันนี้น้องถ้าเขียนเนื้อแบบเนี้ยน้องโอเคที่จะร้องหรือเปล่าครับใช่เพราะเด็กรุ่นใหม่ๆยิ่งรุ่นใหม่ๆเขาจะแบบมีคำว่า cringe เขาจะแบบว่าสมมติว่าเขียนเนื้อไปแล้วเขารู้สึกว่าไม่ใช่ฉันอะเนี่ยเขาจะแบบพี่มัน cringe อย่างเงี้ยเราแบบว่าก็คือจะพยายามแบบว่าคุยให้กันเองกับน้องๆเพราะว่าถ้าอยากให้น้องมีอะไรแล้วให้บอกอะค่ะไม่อยากให้น้องแบบรู้สึก
แล้วไปบอกทีมงานว่าพี่ทีหลังไม่เอาพี่คนนี้ทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แสดงว่าโจทย์แรกในการทำงานเพลงของพี่แอมก็คือจะเอาศิลปินเป็นตัวเป็นผมคิดว่าเป็นด่านแรกก่อนคิดว่าใช่ค่ะเพราะว่าสมมุติว่าคนอื่นน่ะก็ยังห่างออกไปสมมุติว่าแฟนคลับอันเนี้ยนึกถึงอยู่แล้วคนฟังเพลงทั่วไปนึกถึงอยู่แล้วอยากให้เขาชอบอยู่แล้วแต่ว่าสมมุติเขาไม่ชอบเพลงเนี้ยมันยังไม่ได้กระทบชีวิตเขาแต่ว่าตัวศิลปินน่ะมันต้องแบกสิ่งเนี้ยไปอีกอย่างน้อยสมมุติไม่ดังก็ต้องแบกช่วงโปรโมทอ่ะแล้วมันจะถ้าไม่ชอบหรือรู้สึกอายที่จะร้องอะค่ะเขาต้องอายอย่างน้อยประมาณ10 กว่ารอบโอเคก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทำให้ใครรู้สึกแบบเกลียดเพลงนั้นอะไรเงี้ยสงสารเพลงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าค่ายอย่างเงี้ยก็ยังอาจจะเสียผลประโยชน์แต่ก็ยังมีโอกาสกลับมาได้แต่ว่าตัวศิลปินคนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาแบบเสียความมั่นใจไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับคืนมายากค่ะได้ยินมาว่าเวลาถ้าเกิดสมมติว่าผมเช็คว่าโหมดแปลงร่างหรือโหมดเอาจริงในการทำงานของแอมอะน่ากลัวได้ยินมาว่าเห็นบอกว่าน่ากลัวไหมผมไม่รู้แต่เห็นผมจะได้ยินจากคนรอบข้างแล้วกันว่าไปสิงอยู่ในห้องอัดทีนึงแบบ 4-5 วันอาทิตย์นึงอะไรอย่างนั้นเลยเหรอคะเห็นอาจจะมีช่วงที่เข้าบ่อยผมจะสนิทกับทาง DBSเพราะว่าเขาทำรายการทุกรายการให้ผมอยู่ใช่แฟนคลับศิลปินบางทีเรียกว่าห้องอัดพี่แอมค่ะใช่ไหมใช่แต่พี่ปิ๊กค่ะมันไม่ว่างบ่อยมากเลยนะช่วงหลังๆด้วยใช่ไหมครับใช่เพราะว่าหนูโปรโมทบ่อยใช่ไหมล่ะอยู่ใน MV เพลงพิงอ่ะแต่เห็นบอกว่าทุกครั้งเวลาเอาจริงก็คือจะไปสิงใช้เวลานานมากกับห้องก็นานแต่ว่าก็จะไม่ได้นานจนสมมุติว่าอัดศิลปิน1 คนนะคะจะพยายามให้เสร็จใน 3-4 ชั่วโมงเพราะว่าไม่งั้นเสียงเขาก็หมดเหมือนกันใช่แล้วก็มันจะเหมือนล้าแล้วอะค่ะแต่ว่าถ้านานก็อาจจะพักอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดถ้านานนะจะเป็นสมมติอัดวงบัสอย่างเงี้ยอยู่ไป2 วันเพราะว่าก็มันมี12 คนแล้วก็ให้คนละ1 ชั่วโมงบวกกับเก็บเบื้องหลังอีกแล้วก็จะมีเวลาแบบให้พักด้วยเผื่อว่ามีติดขัดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเรื่องของการ management การ record แอมก็จะเป็นคนจัดการตรงนี้ประมาณหนึ่งด้วยปรึกษากันกับทีมงานค่ะว่าแบบจะอัดอะไรก่อนหลังอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบอย่างวงที่คนเยอะๆอ่ะก็จะอยู่ห้องอัดแบบหายไปเลย2 วันใช่ทำงานกับใครที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าแบบผมใช้คำว่าอะไรดีผมคงไม่ได้ใช้คำว่ายากเนอะเพราะมันคงไม่ง่ายสักเพลงอะแต่ว่าแบบทำงานกับใครแล้วรู้สึกว่ามันกว่าจะได้ออกมาอะไรเงี้ยมันใช้เวลาใช้ความคิดใช้แรงกายแรงใจเยอะมากเลยมีเพลงไหนไหมฮะหรือศิลปินคนไหนที่แบบอยู่ในความทรงจำของแอมมันเยอะนะแต่ว่าคนที่รอนานตลอดเลยอะคือพี่ป๊อปนะคะป๊อปปองกูลรอนานตลอดเพราะว่าเนี่ยรู้สึกว่าเขาแบบเขาเป็นนักร้องที่ดีมากแล้วก็เวลาคือพี่ป๊อปเป็นคนลึกซึ้งครับเขาจะแบบมีความอินกับเพลงหรือว่าอะไรอะเขาจะเวลาเขาบรีฟอะไรเงี้ยเขาจะบรีฟเหมือนมันมีอินเนอร์อะค่ะแล้วมันจะกดดันไปเองว่ามันดีที่สุดหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเพลงภาพจำอย่างเงี้ยก็แอบนานเพราะเป็นเพลงแรกก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าพี่เขาจะชอบหรือเปล่าตอนนั้นแบบหน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นพี่ป๊อปเขาดังมากๆเลยแล้วก็ร้องเพลงปล่อยค่ะครับแล้วมันไม่เคยทำเพลงที่แบบทรงแบบล็อกๆเนี่ยมันไม่เคยทำแล้วก็รู้สึกว่าคิดไปเองตามที่คนอื่นน่ะพูดว่าแบบเป็นผู้หญิงทำได้หรอเพลงแบบหนักๆอะไรเงี้ยค่ะคนพูดเยอะจริงๆแล้วแบบไม่น่าเชื่อประเทศเราที่เสรีมี private มี everything แต่ยังมีมุมมองแบบนี้ฉันยังโดนอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังโดนใช่ก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะแบบถนัดแนวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยปีที่แล้วก็ยังโดนเวลาโดนจากใครไม่ต้องเอ่ยชื่ออยากรู้ว่าแบบจากกลุ่มไหนคนทำงานก็มีค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้เหมือนดูถูกนะคะเหมือนกับว่าเขาแค่รู้สึกว่าสมมตินึกถึงภาพแบบนี้เขาก็จะนึกถึงคนที่ทรงมันใช่แล้วก็อาจจะบางทีอาจจะหวังดีอาจจะคิดว่าเราไม่น่าอยากทำอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆก็ทำที่ล่าสุดก็ไปคุยกับนักร้องลูกทุ่งอยากทำทุกอย่างเลยค่ะความจริงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสมมุติว่าเป็น
ร็อกที่แบบหนักๆเลยเงี้ยอาจจะไม่ถนัดตรงที่ว่าเราไม่ได้ฟังเยอะก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเคาะงานตัวเองได้ไหมแต่ไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้ถูกไหมฮะอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ว่า คือหมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่เคยทำที่แบบหนักเลยหนักมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบสมมติว่าอีโมเงี้ยก็ไม่เคยทำใช่แล้วอยากทำไหมฮะเคยแบบมีมุมมองแม่งอยากทำอีโมสักเพลงว่ะอะไรเงี้ยไม่ค่อยกล้าเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเท่อะค่ะแล้วเราไม่ใช่คนเท่ไงก็เลยรู้สึกว่านี่วันนี้แต่งตัวมาก็ใช้ได้อยู่นะพยายาม เข้าใจว่าซองโทเปียคือร็อกเนี่ยให้ดูเท่าๆเดี๋ยวดูทรงไม่เหมือนโปรดิวเซอร์ผมชอบแอปมากเลยว่ะกลับมาที่ตอนภาพจำต่อแล้วไงพอสมมติว่ามันถูกคนอาจจะผมเชื่อว่าอาจจะซักเจสเราว่ามันกลิ่นแบบนี้นะอาจจะไม่ใช่เหมาะกับแอมแล้วยังไงต่อคือว่านั้นไม่มีใครว่าหนูคิดเองว่าหนูไม่เคยทำเฉยๆค่ะแล้วก็ศิลปินเบอร์ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วอ่ะก็ผู้ใหญ่กับพี่ป๊อปอะไรเงี้ยก็คือชอบเขาไม่แก้อะไรเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าทำได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยคืออ้ำไม่ได้เป็นคนมีความมั่นใจนะความมั่นใจจะเกิดจากคนอื่นบอกว่าดีหรืออย่างเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยยังบอกน้องชื่อน้องยีนนะคะเป็นน้องที่สวัสดีใจยีนน้องยีนนะคะเป็นน้องที่แบบทำงานด้วยกันบ่อยๆแล้วก็เจอน้องแต่แบบเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆทำแบบน้องทำทุกอย่างตอนนี้ก็ทำเพลงซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะครับแล้วก็คือหน้ามายังบ่นกับน้องอยู่เลยว่าแบบพี่กลัวว่าแบบพี่จะทำเพลงไม่ได้แล้วมากเลยอะไรเงี้ยคือเหมือนสมมติอาทิตย์ไหนที่เหนื่อยล้าแล้วแบบคิดไม่ออกอ่ะก็จะกลัวว่าอันนี้คือเราหมดของหมดแล้วปะวะเนี้ยคือจะกลัวทุกรอบเลยค่ะแล้วก็บ่นกับยีนแล้วก็แบบพออาทิตย์เนี้ยก็เหมือนมีงานที่ทำใหม่แล้วก็เล่าให้น้องฟังว่าพี่ไปคุยกับคนนี้มาจะทำเพลงชื่อนี้คนนี้ไปคุยกับคนนี้จะทำเพลงชื่อนี้อะไรเงี้ยน้องก็บอกพี่ไอโมเมนต์นั้นพี่ฟังนะพี่ไม่หมดของพี่ยังทำได้อีกเยอะค่ะอย่างเงี้ยใช่คือซึ่งแบบความมั่นใจจะมาจากคนอื่นหรือว่าแบบสมมติส่งงานไปแล้วศิลปินตอบมาแบบชอบมากเลยอย่างเงี้ยก็จะค่อยมั่นใจเว็บแรกจะแบบชอบเองก่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้มั่นใจค่ะกี่ปีแล้วครับพี่แอมกับการทำงานเบื้องหลังวงการเพลงเข้ามาประมาณ17 ปีแล้วค่ะตั้งแต่คามิกาเซ่โอ้นานมากตั้งแต่โฟมดรักได้รักไปแล้วค่ะตั้งแต่18ไหม17ใช่ตั้งแต่เดี๋ยวนะถ้าย้อนกลับไป17-18 ปีตอนนั้นโลกใบนี้มี YouTube ยัง YouTube มีกี่ปีอะแต่รู้แค่ว่ายังนะคะแต่รู้แค่ว่าถ้าเกิดนับกามิกาเซ่เริ่มต้นน่ะตอนนั้นน่ะเพลงบนสตรีมมิ่งเพลงบนโซเชียลมีเดียยังไม่ได้ถูกนิยมไม่นิยมยังไปซื้อแถวพันทิปได้อยู่ต้องไปฟังในชีซ่าโอ้โหชีซ่านี้อยู่กับชีซ่าด้วยอยู่เริ่มต้นเป็นคนเว็บฟังเพลงเป็นคนพากย์เสียงเกมชีซ่าด้วยชีซ่าอย่างเงี้ยเป็นคนพากย์แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือกามิกาเซ่ใช่ค่ะไปเริ่มยังไงอะครับพี่อ้ำจริงๆเริ่มจากที่ไปคอรัสก่อนให้คอรัสคนศิลปินคนแรกที่จ้างไปคอรัสคือมินท์ สวรรณยาค่ะแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรู้จักกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ค่ะแล้วก็ต่อมาค่ะใช่แต่ว่าของการเขียนเพลงก็คือไปร้องคอรัสให้ขนมจีนอะไรประมาณนี้แล้วก็พี่ต่อทัศแล้วก็พี่กอล์ฟโปสการ์ดค่ะก็ชวนมาคุยเพราะว่าอ้ามาลองไกด์ด้วยใช่ไหมคะเราชอบตลกมากเลยคือแบบพี่เขาไม่โกรธก็บุญแหละคือแบบว่าไปบอกเขาว่าพี่คำนี้ไม่ลงหนูขอเปลี่ยนเป็นคำนี้ได้ไหมเนี่ยคือถ้าเกิดพี่เขามีอีโก้เขาคงด่าใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้พี่เขาแบบอีนี่มันแต่งเนื้อได้แน่เลยว่ะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนมานั่งสัมภาษณ์ค่ะใช่แล้วก็แบบชวนไปร้านพี่ก๊อฟไปนั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนคืออ้ำก็แบบดีใจมากเลยที่เจอพี่ก๊อฟใช่ไหมคะก็แบบว่าไปถามเขาใหญ่เลยว่าเพลงนี้ค่ะตามหาคนตามใจพี่แบบตั้งใจให้มันแบบเล่นคำนี้ใช่ไหมคะนูดไปถามเขาเยอะมากเลยค่ะเขาก็แบบอีเด็กนี้มันดูแบบมีความเข้าใจในการเขียนเพลงเนี่ยเขาก็เลยรับเข้ามาอยู่ในทีมใช่แล้วหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นที่แอมเข้าไปในกามิกาเซ่ก่อนที่จะได้มาเป็นทีมกับพี่กอล์ฟครับเราเข้ามาในฐานะเป็นนักร้องไกด์ร้องคอรัสกับไกด์ฮะค่ะ
ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเบื้องหลังขนาดนั้นใช่แต่ว่าก็จะเนี่ยเวลาเจอพี่ๆที่เขามีชื่ออยู่ในเครดิตเนี้ยเราชอบสัมภาษณ์ไงชอบพี่อันนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าสนใจมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะตอนเด็กก็จะชอบดูเครดิตแบบตอนเด็กๆก็จะเห็นเป็นแบบพี่นิ่มสีฟ้าอะไรอย่างงี้โดยที่เราสารตั้งต้นเคยคิดไหมครับว่าเราอยากจะทำงานเบื้องหลังมันเหมือนเป็นความสนใจมากๆแต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริงคือแบบตอนเรียนที่อยู่ CU Band เนี่ยค่ะเรียนนิเทศแล้วก็อยู่ CU Band ด้วยใช่ไหมคะความฝันสูงสุดคือเป็นพี่รัดเก้าตรงเหน่งค่ะคือว่าเพราะว่าอยากเป็นคอรัสค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นนักร้อง CU Band ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้จริงแล้วก็ในวงก็จะรับหน้าที่คอรัสบ่อยคือยืนแบบอย่างเงี้ยอยู่ข้างซ้ายอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าทำได้จริงแต่ว่าแต่งเพลงจริงๆคนแรกในโลกเลยที่บอกว่ามาแต่งเพลงไหมเนี่ยคือพี่โอซีเปียค่ะใช่เขามาเขียนบนกระดานเพราะว่าเหมือนได้รับหน้าที่แบบว่าเขียนคิดชื่อรับน้องมันจะเป็นคำผวนค่ะซึ่งแบบขอไม่ลงรายละเอียดนะคะโอเคแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบหยาบคายมากเราจะแบบน่ารักคือแบบแล้วก็แบบว่าเนี่ยแล้วก็พูดแล้วก็ข้ามไปแล้วก็ทำให้อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรวะประมาณนั้นแหละทีนี้ก็คือมันก็จะแบบพี่เขาก็รู้สึกว่าคือคนที่คิดคำผวนเก่งมันจะต้องเหมือนมีคลังของคำคล้องจองพี่โอเขาเลยบอกว่านี่มันคือทักษะของการเขียนเพลงแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เขาก็เลยมาเขียนบนกระดานว่าน้องแอมติดต่อพี่หน่อยเนี่ยใช่แล้วก็ติดต่อไปแล้วก็แบบตอนแรกก็คือยังเขียนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นตั้งแต่เด็กมาเป็นเด็กที่เลิกเรียนกลับบ้านไม่สนใจอะไรเลยก็เลยไม่มีคอนเทนต์ที่จะเขียนแต่สามารถเขียนเพลงแปลงได้ค่ะแต่ว่าถ้าให้คิดเรื่องทำไม่ได้ค่ะมันเด็กมากก็เลยพับไปก่อนใช่ทีนี้มาอีกทีคือตอนเรียนจบแล้วประมาณหนึ่งก็คือมาเจอพวกพี่ก๊อฟเนี่ยค่ะก็เลยพี่เขาก็ให้เราเข้าไปอยู่ในทีมก่อนทีแต่ว่าตอนที่อยู่ในทีมคามิกาเซ่ส่วนใหญ่แล้วจะได้รับหน้าที่ทำเมโลดี้มากกว่าเพราะว่าพี่ก๊อฟเขียนเนื้อครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเขียนเนื้อดีมากๆอยู่แล้วเราเอาไปให้เขาเขียนเพลงเราก็มีโอกาสดังไงเราก็เลยเขียนแต่ทำนองก็ได้ใช่แต่ว่าเพลงแรกสุดก็คือเขียนเนื้อท่อนฮุกไปด้วยค่ะเพราะว่าทำเดโมไม่เป็นเลยอัดทั้งเนื้อทำนองไปขายเพลงนั้นคือเพลงรักได้รักไปแล้วอ๋อนี่คือเพลงนี้คือเมโลดี้คือหนูหมดเลยแต่ว่าเนื้อคือหนูเขียนท่อนฮุกค่ะอ๋อเหรอใช่แล้วไปขายเขาแบบนี้ถ้าเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยไปเคาะแบบนี้เลยเป็นโต๊ะไม้แบบนี้เลยพี่ก๊อฟค่ะอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนใจไปรักอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกเพลงนี้มามีเนื้อจากทีมพี่ก๊อฟมาก่อนปะหรือว่าหรือขึ้นทำนองก่อนขึ้นมาอย่างนี้เลยท่อนฮุกคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาอยากเขียนเพลงชื่อรักได้รักไปแล้วนี่คือโจทย์ก่อนใช่เพราะว่าเห็นมาจากท้ายรถเมล์มันเขียนสติกเกอร์ว่าบินได้บินไปแล้วคือเหมือนคนชอบบีบแต่ไล่รถเมล์รถมันติดเขาบอกว่าบินได้บินไปแล้วพี่ก๊อฟก็เลยแบบอยากเขียนเพลงรักได้รักไปแล้วคือพวกเราจะชอบนั่งรถคิดอะไรไปเรื่อยๆกันค่ะขับรถพี่ก๊อฟชอบขับรถแล้วก็ขับไปไหนไม่รู้อะแล้วก็นั่งเพลงนี้มันเล่าเรื่องแบบไหนดีนะอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่แต่ว่าตอนนั้นเพลงเนี้ยไม่มีคนส่งเมโลดี้มาแล้วมันไม่ผ่านครับใช่แล้วอ้ำก็เลยบอกว่าหนูขอร้องได้ไหมแล้วก็ร้องคือทำให้เขาฟังเขาก็บอกแต่งเมโลดี้ได้เหรอไม่รู้อะค่ะหนูลองดูไหมล่ะเนี้ยแล้วก็ไปลองทำมาแต่ว่าท่อนฮุกคือมาขายด้วยการขอโต๊ะใช่แต่บางครั้งเนี่ยผมใช้คำว่าที่มาของเพลงฮิตหลายๆเพลงมันจะมาจากอะไรแบบอย่างนี้นะผมเคยมีโอกาสคุยกับพี่กบบิ๊กแอสแปลกๆมันเหมือนกับแบบว่าเหมือนที่พี่กบบอกว่าเพลงความรักก็คือแบบเหมือนไปเจออะไรนะพี่หนุ่มเมืองจันทร์พูดเรื่องว่าแบบที่ดินผืนไหนที่ซื้อแล้วดีเสมอก็กลายเป็นความรักอะไรที่เกิดขึ้นซื้ออันนี้ก็คือบินได้กูบินแล้วบินได้บินไปแล้วใช่เกิดจากขอบคุณรถเมย์ด้วยนะคะที่ทำให้หนูมีวันนี้แล้วหลังจากนั้นล่ะครับหลังจากนั้นก็มาเริ่มทำที่ Exact ค่ะโดยที่พี่เอสเตอร์เป็นคนชวนค่ะใช่ก็มาเริ่มที่เพลงพี่คิวเนี่ยไว้ใจฉันได้เสมอค่ะ ARA เนี่ยนะ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำ10 Years of Love ก็จะมีในบั้มมี10เพลงอ่ะก็จะมีอยู่4เพลงที่ได้ทำค่ะใช่หนึ่งในนั้นก็จะเป็นของนิวจิ๋วซึ่งอันเนี้ยก็เป็นส่วนที่ทำให้อันนี้ทำดนตรีเองด้วยโดยที่จ้างมือกีตาร์กับกลองมาเล่นอัดสดค่ะก็เลยทำให้ฝั่ง GMM อ่ะเริ่มรู้จักค่ะใช่แล้วก็ได้ทำต่อนิดนึงแล้วก็ในระหว่างนั้นน่ะก็ทำกับคุณไม่แน่ใจว่างงไทม์ไลน์ป่ะนะคะจะมีไปทำกับคุณแทนลิปตาด้วยไปทำกับแท็บด้วยใช่คือก็ค่อยๆขยับการทำงานขยายออกไปเรื่อยๆใช่ค่ะแล้วก็ในช่วงที่แบบมาเจอพี่กอล์ฟเอฟฮีโร่ก็จะรู้จักศิลปินแบบวงการแรปเยอะหน่อยอะไรเงี้ยไปเจอพี่ๆไทยเทอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คืออยู่ไปทั่วเลยแล้วก็จะแบบมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนงงมากเลยค่ะว่าอยู่กับแรปเปอร์ตลอดเวลาช่วงทำรายการ The Rapper อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่พี่แอมก็ไปช่วยแล้วก็มีไปอยู่ในรายการด้วยไปยืนร้องใช่เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นวะแสดงว่าเราตาถั่วแน่เลยไปบางเทปค่ะใช่แต่หมายถึงว่าก็ไปเป็นทีมเหมือนทีมเบื้องหลังนี่แหละใช่ทีมทำเพลงใช่ผมถามเป็นความรู้หน่อยได้ไหมครับว่าเอารีซอสมันมาจากไหนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นเนื้อกันนะเรื่องตัวเองใช่ไหมไม่อะไรเงี้ยไม่เอาเรื่องตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ทำมาหากินคือเรื่องตัวเองไม่มีเลยเหรอหมายถึงว่าไม่เคยเอาเรื่องตัวเองมาแต่งเพลงเลยฝนตกสมมติว่าเราอ่ะมีคนที่เลิกกันไปแล้วใช่ไหมคะเราจะไปเขียนให้เขาทำไมอะคะใช่ไหมเรื่องอะไรเธอจะเป็นเจ้าของเพลงนี้ฉันไม่ให้หรอกก็เลยไม่เอาเรื่องตัวเองมาเขียนแต่ว่าจะไปสแตมป์ไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่เดี๋ยวเขาไปอวดไงว่าเพลงนี้เขียนจากเขาเรื่องอะไรจะให้เขาไปขินใช่ไหมแล้วบอกคนอื่นด้วยเวลาคนมาแบบเนี่ยแบบอกหักอยากจะแบบเขียนเราไม่เราจะไปเขียนให้เขาเธอเขียนให้ตัวเองอย่างเงี้ยเป็น mindset แล้วเอารีซอสมาจากไหนได้เรื่องชาวบ้านเรื่องชาวบ้านล้วนๆเลยค่ะหรือว่าเรื่องจากหนังเรื่องจากซีรีส์จริงๆเรื่องความรักมันก็ไม่ได้รูปแบบเยอะมากขนาดนั้นหรอกมันก็มีวนๆนี่แหละเนี่ยรักสมหวังอกหักครับรักแบบรักลึกซึ้งรักปั๊ปปี้เลิฟอกหักแบบไหนอกหักแบบลืมไม่ได้อกหักแบบอยาก move on หรือว่าเป็นคนคุยแล้วเขาแบบไม่ให้สถานะอันนี้ยุคปัจจุบันเป็นเยอะครับหรือว่าแบบแอบชอบมีหวังมากแอบชอบมีหวังน้อยเนี่ยมันก็วนๆอยู่ประมาณนี้ค่ะภาษาล่ะครับภาษาก็คืออันนี้เป็นทฤษฎีที่ได้มาจากคณะนิเทศศาสตร์ขอบคุณอาจารย์ค่ะก็เป็นเรื่องของการเขียนบทค่ะคือเหมือนกับว่าสมมุติว่าเขียนให้คนนี้เราต้องดูคาแรคเตอร์เขาว่าเขาจะพูดจาแบบนี้ใช่เหมือนเขียนบทให้ตัวละครเลยว่าแบบตัวละครนี้อายุเท่านี้เป็นเพศอะไรนิสัยแบบไหนจะพูดจาแบบไหนคือที่ผมถามเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนๆน่าจะเห็นชัดอยู่แล้วว่าเพลงที่แอมเขียนโดยเฉพาะคำอะครับผมใช้คำว่าภาษาที่ใช้อ่ะโอเคถ้ามันเป็นทีป๊อปไปเลยอ่ะมันก็จะชัดเจนแต่หมายถึงว่าหลายๆเพลงที่เราเห็นอ่ะมันจะคำสวยๆอ่ะแล้วคำบางคำมันเป็นเหมือนคำที่เป็นคำกวีอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากรู้ว่าในการคิดคำในการเลือกคำในการใช้คำอะไรอย่างเงี้ยมัน learning หรือมัน create มันเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเรียนภาษาไทยแล้วก็แม่เป็นนักแต่งกลค่ะแม่เป็นนักแต่งกลแบบไปแข่งเป็นตัวแทนของธรรมศาสตร์ชนะด้วยไม่ธรรมดานี่ล่าสุดแมวตายแม่ยังแต่งกลให้แมวเลยค่ะแม่เลิศเหมือนกันนะคะใช่แสดงว่าแม่เป็นคนที่ใช้ภาษาได้ดีมากอยู่แล้วใช่ค่ะแล้วก็ยายก็เป็นครูสอนภาษาไทยก็เลยชอบเรียนภาษาไทยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วว่าช่วงแรกๆของการทำงานอาจจะไม่ได้กล้าใช้คำพวกนี้นะคะเพราะว่ามันไม่นิยมค่ะแต่ว่าพอหลังๆมากลายเป็นว่าวัยรุ่นน่ะชอบคำสวยๆแบบนี้เหมือนกับว่ามันใหม่สำหรับเขาค่ะคือสมมุติว่าคนอายุแบบ35ขึ้นอาจจะรู้สึกว่ามันแก่ไหมพี่อะไรเงี้ยแต่วัยรุ่นน่ะจะแบบ
โหพี่ผมชอบมากเลยภาษาสวยแบบคำว่าราตรีอย่างเงี้ยซึ่งอ้ามารู้สึกว่าเป็นเทรนด์ที่ดีมากๆเพราะว่าภาษาไทยอ่ะมันเพราะคำพวกเนี้ยมันมีคำเพราะๆอยู่เยอะมากเลยถ้าเกิดวัยรุ่นเอาด้วยนะเราก็แบบพร้อมที่จะซอฟต์พาวเวอร์เข้าไป จำได้ไหมครับว่าเพลงแรกที่เราเริ่มเอาคำพวกนี้มาเล่นคือเพลงอะไรพอจำได้ไหมที่แบบเฮ้ยเอาคำพวกนี้เราเว้ยมันไม่ได้มีจำได้ขนาดนั้นแต่มันเหมือนจะแทรกอะค่ะแต่ว่าอันที่รู้สึกหมายมั่นปั้นมือเลยสองใจไหมเพราะเป็นละครพีเรียดมีแบบภาพจำนี่มีไหมใจเจ้ากรรมอะไรค่ะภาพจำหรอไม่ภาพจำจะเป็นคนเท่อยู่ค่ะเป็นภาษาคนเท่สองใจเนี่ยพอดีเป็นวันทองใช่ไหมคะก็เลยมีแบบคำที่ดูเป็นพีเรียดครับแต่ตัวเพลงจะแบบมีกลิ่น R&B หน่อยตอนที่จะต้องรับโจทย์เพลงสองใจอ่ะมันรับโจทย์มายังไงคิดยังไงจำได้เลยคือว่าพี่นกเล็กโทรมาค่ะขอบคุณค่ะพี่นกคือว่าเหมือนผู้ใหญ่คุยกันว่าจะทำเพลงให้กับวันทอง2021ก็น่าให้ผู้หญิงเขียนไหมอันเนี้ยก็คือข้อดีของการเป็นผู้หญิงก็คือเรื่องนี้แหละใช่แล้วก็เลยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นว่าแบบโหโปรเจกต์ใหญ่มากใหม่ดาวิกาเล่นเงี้ยแล้วก็ตอนแรกยังไม่รู้ว่านักร้องจะได้ใครค่ะแต่ว่าวันแรกที่คุยกับพี่นกเล็กอะก็คิดขึ้นมาเลยว่าอยากเขียนให้คุณวันทองอะที่โดนด่ามา200ปีอะค่ะให้คนเห็นใจเขาบ้างเพราะว่าในเรื่องนี้เป็นการเล่าในมุมมองของคุณวันทองค่ะคือเราไม่แน่ใจว่าเขามีอยู่จริงไหมแต่ว่าเราไหว้ก่อนแหละว่าคือโทรไปถามเพื่อนที่เรียนอักษรว่าคุณวันทองมีจริงไหมคะเป็นคนหรือว่าเป็นตำนานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นคนจริงก็แปลว่าเราก็ต้องจุดธูปไหมหรือต้องทำไงอย่างเงี้ยคือกลัวเข้าใจครับแล้วก็ก็เลยแบบว่าวันแรกอะคุยกับพี่นกว่าหนูคิดว่าคุณวันทองเขาก็น่าจะอยากบอกทุกคนว่าใครจะอยากเป็นคนไม่ดีก็คำนี้ดีนะก็เลยเอามาเป็นหัวฮุกเลยค่ะใช่แล้วก็บอกพี่นกว่าหนูอยากจบว่าฉันยอมสองใจเพราะรักเธอคิดวันนั้นเลยใช่แล้วพี่นกก็บอกดีอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกันว่าใครจะเป็นคนร้องเพลงนี้เขาบอกอยากได้ผู้หญิงเสียงเท่ๆเพราะว่าสมมติถ้าเป็นผู้หญิงเสียงหวานเนี่ยเพลงเนี้ยจะดูเหมือนเราตัดพ้อครับหรือแบบดูแพ้อะแต่ถ้าเกิดว่าวันทอง2021อะแล้วเป็นใหม่ดาวิด้วยอะเหมาะกับผู้หญิงที่เสียงเท่ๆดูแหบหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาอะไปได้คุณดามาซึ่งรู้สึกโหเกินความที่จะดีแล้วว่ามันดีสุดๆแบบดีใจมากร้องกรี๊ดค่ะแล้วก็เลยแต่งตรงอื่นต่อให้รู้สึกว่าเข้ากับคุณดาที่สุดซึ่งเพลงนี้พี่แอมแต่งเนื้อร้องด้วยแล้วก็ทำนองด้วยถูกไหมฮะใช่แล้วก็ดนตรีก็คือชนค่ะทำนองเล่าเรื่องทำนองหน่อยได้ไหมว่ามันทำไมเมโลดี้มันถึงออกมาแบบมีทั้งกลิ่น R&B แต่มันก็มีความเป็นแบบไทยอ่ะจริงๆแล้วมองว่าสเกลของ R&B กับโน้ตเพลงไทยเดิมอ่ะมันลิงก์กันค่ะมันจะเหมือนข้ามตัวที่4กับ7อะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันจะแบบดื้อๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเป็นไทยก็ได้เป็น R&B ก็ได้อะไรอย่างงี้ค่ะแสดงว่าโน้ตของไทยเดิมกับ R&B มันลิงก์กันได้อยู่เป็นความคิดตัวเองละกันเพราะไม่รู้เดี๋ยวมีอาจารย์มาเม้นว่าต้องมั่นใจผิดหลักการต้องมั่นใจพี่อันมันจะเป็นหลักสูตรให้มันกำลังจะเป็นหลักสูตรให้เด็กมันกำลังจะเป็นหลักสูตรให้น้องๆได้นะอย่าเพิ่งจำต้องไปถามอาจารย์ก่อนอันนี้ความคิดพี่เองไม่แต่ว่าเราผ่านการทดลองแล้วไงว่าเราทำแล้วมันได้ใช่ไหมทีมงานบอกว่าใช่แต่หมายถึงว่าพี่แอมก็ได้ลองทำแล้วว่าเอามันมาผสมกันใช่แล้วมันก็ได้ออกมาอย่างเงี้ยเหรอใช่ค่ะแล้วก็ดนตรีก็จะแบบคุยกันว่ามันจะมีแบบโน้ตแบบที่อยู่ในสเกลเดียวกันครับอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันเป็นโจทย์ไหมครับว่าตอนแรกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยทำนองฉันอยากได้แบบมีกลิ่นอายของความเป็นไทยเป็นโจทย์ตัวเองเพราะว่าจริงๆทีมงานพี่ๆช่องวันเขาใจดีค่ะเขาก็จะชอบแบบ
ให้คิดมาก่อนได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เป็นจิตสำนึกเองว่าเพลงมันก็ควรต้องพีเรียดหน่อยเพื่อจะมาโมเดิร์นแต่ว่าใส่ชุดไทยก็อาจจะไม่ได้ก็เลยแบบคิดเองว่าก็ควรจะฟังดูไทยค่ะไม่งั้นเวลาไปวางคือถ้ามันเป็นคนดูซีรีส์ดูละครจริงๆเราจะนึกออกว่าถ้ามันอยู่ในภาพละครแล้วอ่ะมันจะเข้าหรือไม่เข้าใช่เป็นคนแบบติดกันดูละครดูซีรีส์ค่ะเพลงของแอมที่เรารู้กันและที่น้องทำข้อมูลมาให้ผมโหยอดวิวแบบปึ๊บเยอะมากซื้อไม่ใช่เหรอเล่นไม่มีเงินมีเพลงที่ไม่สักเซสบ้างไหมก็เพลงที่พี่ไม่ได้เขียนมานี่แหละที่น้องไม่รู้จักนี่แหละไม่แบบหมายถึงว่าเพลงที่แบบเราแต่งสมมติผมตีว่ายุคของพี่แอมเอานี้แอมera of แอมเนี่ยน่าจะมีสักกี่ยุคยุคแรกยุคคามิกาเซ่มีเป็นยุคเลยเหรอยุค2น่าจะเป็นยุคอะไรยุค Exact บอกหนูก่อนว่าหนูได้ศิลปินแห่งชาติไหมไม่มีทางพลาดผมใช้คำนี้ว่าแอมอัจฉริยะจะเป็นศิลปินแห่งชาติที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนี่เป็นไงโอเคอวยกันเข้าไป ผมขอโทษนะครับแต่ได้ไม่แต่จริงอันนี้เราคุยกันส่วนตัวเพราะว่าเคยมีโอกาสอยากคุยกับพี่แอมนานมากแล้วถ้าพี่แอมจำได้ว่าเหมือนเคยจะได้คิวกันแล้วก็พี่เข้าโรงพยาบาลใช่ผมป่วยนี่ไม่ได้เล่นตัวนะคะพี่เขาป่วยจริงๆไม่แล้วพอเราหายพี่แอมก็ป่วยปะหรือคิวมันไม่ได้กันไม่ว่าเข้าห้องอัดหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศแล้วผมก็รอคอยจนวันนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนที่พี่แอมพูดเลยครับว่าถ้าเกิดเราพูดถึงนักแต่งเพลงแล้วแบบเรานึกในเมืองไทยส่วนมากมันก็จะเป็นผู้ชายจริงๆใช่ค่ะผู้หญิงก็จะน้อยมากไม่ใช่ไม่มีนะครับมันมีแต่ที่แบบว่าเปรี้ยง outstanding ออกมาก็เนี่ยก็เลยต้องหา era of am ว่ามันมีกี่ยุคหลังจริงๆก็น่าจะเป็นยุคเกิดจากภาพจำปะที่หลังจากนั้นปะใช่เพราะว่าแบบคือภาพจำมันเป็นเพลงที่แบบมันอยู่ใน GMM ด้วยคือวัฒนธรรมของคนทำงานแบบศิลปินค่ายใหญ่อ่ะเขาจะติดต่อตรงไปที่คนทำเพลงเลยค่ะครับใช่จะไม่ได้เป็นทีมก็เลยเริ่มมีเนี่ยมีพี่ป๊อปมีใครๆติดต่อเข้ามาค่ะแล้วก็ไม่รู้มันเปลี่ยนยุคตอนไหนวะคือแบบมันก็มาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอีกจุดนึงที่แบบเปลี่ยนในมุมของคนที่ไม่ใช่คนเบื้องหลังเป็นเหมือนกับว่าคนภายนอกรู้จักหน้าตามากขึ้นนะก็คือคอนเสิร์ตที่พี่จิ๊บจัดให้ก็คือเมื่อปีที่แล้วป่ะครับใช่ค่ะHer Words and His Voice ใช่ก็คือแบบพี่จิ๊บบอกว่าศิลปินแห่งชาติมามีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะขอบคุณนะคะมายังไงเล่าให้หน่อยพี่จิ๊บจัดให้ทำบอกว่าต้องมีแล้วนะอย่างเงี้ยคือพี่จิ๊บชอบให้โอกาสคนอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างของ Love Is เขาจะจัดมีโชว์บิสอยู่แล้วค่ะเขาก็จะจัดคอนเสิร์ตเก่งมากแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีของพี่โตที่ประสบความสำเร็จสุดๆใช่แล้วพี่จิ๊บก็บอกว่ามันน่าจะมีคอนเสิร์ตรวมเพลงของตัวเองนะก็แบบได้หรอคะอะไรเงี้ยพี่ก็บอกได้ดิแล้วก็แบบคือคนจริงเขาก็บอกทำเลยแล้วก็เรียกทีมงานมาประชุมเลยใช่แล้วก็จริงๆมีอีกทีมนึงที่ติดต่อมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือก็บอกเขาไปว่าพอดีตกลงกับพี่จิ๊บไว้ก่อนแล้วถูกคุยก่อนแล้วใช่ก็เลยให้เลิฟอิสจัดไปแล้วก็เขาก็ทำแบบจริงจังยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากศิลปินเวอร์มากเลยค่ะแล้วก็ตอนแรกว่างก็กลัวมากเลยว่าแบบกลัวเขาขาดทุนนะคะแต่ว่าเขาบอกไม่ขาดก็เลยโอเคตอนที่พี่จิ๊บชวนและอยากให้ทำคอนเสิร์ตของพี่แอมเองเราเชื่อว่าไอ้ดีใจเซอร์ไพรส์มันน่าจะมีอยู่แล้วแต่ในอินไซต์ฟีลลิ่งความรู้สึกเรามันเป็นแบบไหนครับกับการที่แบบเชื่อเบื้องหลังนะเว้ยแต่เป็นคอนเสิร์ตเราว่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ตกใจขนาดนั้นตรงที่ว่าเคยดูคอนเสิร์ตของพี่ๆนักแต่งเพลงคนอื่นค่ะใช่แต่มันไม่มีมานานแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความนิยมในการจัดอะไรแบบนี้แล้วหรือเปล่าแล้วก็แบบจัดแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะจะแบบ
จะรูปแบบจะเป็นยังไงดีเป็นกังวลเรื่องว่าจะทำยังไงให้น่าสนใจดีมากกว่าแต่ว่าก็เลยเอาเป็นว่าปรึกษากับทางทีมอะค่ะว่าอยากเอาคนที่ทำงานด้วยกันเยอะอะไว้เป็นหลักเลยว่าทำกับใครเยอะก็ชวนคนนั้นก่อนครับใช่ค่ะก็เลยออกมาเป็น7 คนคอนเสิร์ตออกมาเป็นไปอย่างที่คิดไหมครับก็รู้สึกดีใจแบบเหมือนคือตอนก่อนคอนนะคะก็มีความกังวลเพราะว่าด้วยรูปแบบของคอนเสิร์ตที่เป็นรวมอะค่ะบางทีอาจจะแบบไม่ได้คือฮาในการแย่งซื้อเลยขนาดนั้นเพราะว่าคนที่จะมาดูคอนเสิร์ตเขาจะไม่รู้ว่าจะได้เห็นอะไรหรือว่าแอร์ไทม์จะน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ได้ไปดูอ่ะก็จะออกมาให้ฟีดแบ็กว่าสนุกแล้วก็จริงๆความสนุกอะมันอยู่ที่ศิลปินเหล่านี้เขามาเจอกันเขาคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากเห็นเหมือนกันคือแบบว่าอย่างสมมติพี่กับนิวเนี่ยนะตอนนั้นน่ะคือเขายังไม่เคยร่วมงานกันเลยแล้วพอเขาเจอแล้วน่ารักมากเขาคุยกันแบบแซวกันอะไรเงี้ยแล้วนิวจะแบบตามไม่ทันแบบเป็นแบบหัวเราะตามพี่อะไรเงี้ยคือภาพรวมอะค่ะน่ารักมากพี่ป๊อปก็จะแซวน้องอะไรอย่างเงี้ยนนเนี่ยก็คือเป็นโฮสต์กับพี่ป๊อปก็คือคุยเก่งมากอะไรเงี้ยส่วนแบบพี่ก๊อฟก็จะแบบเท่มากพี่ทีเจก็เท่มากอะไรเงี้ยคือบิลกินก็จะแบบหล่ออ่ะคือทุกคนเหมือนกับว่ามีความเซอร์ไพรส์ที่แบบมีในมุมสบายๆที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นค่ะเห็นบอกว่าแบบตอนที่ดูเนี่ยเหมือนจะมีช่วงแบบร้องคาราโอเกะกันด้วยใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็น่าจะมีคอนไหนที่ร้องคาราโอเกะควรจะเป็นคอนของฉันนี่แหละเพราะว่าทำไมเพราะว่าเพลงมันที่เราเล่นมาเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะคนดูเขาน่าจะอยากร้องไหมอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเหมือนรีแคปค่ะให้ร้องด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งเฉพาะท่อนฮุกใช่แสดงว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือหมายถึงว่าพี่อ้ำก็ไปช่วยคิดแล้วก็มันจะมีช่วงที่เป็นเหมือนละครที่น้องบลูมาเล่นให้อ่ะค่ะอันนั้นก็คิดเองเหมือนกันแล้วก็ปรึกษาพี่พลค่ะพี่พลหุยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านหมุนได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพี่พลก็จะมานะครับมาเนี่ยเหรอคะใช่ครับพี่มีอะไรจะบอกพี่พลไหมฮะพี่คอนครั้งหน้าหนูอ่ะมีไหมครับมีโปรเจกต์ข้างหน้ามีค่ะเพิ่งถามวันก่อนบอกว่าถ้าเขาสัมภาษณ์นี่จะให้บอกว่ามีไหมคะเขาบอกมีปีนี้ไหมฮะปีหน้าค่ะปีหน้าเตรียมตัวเดี๋ยวต้องไปแต่งเพลงเพิ่มก่อนโอ้โหเลยจะได้ซ้ำหน่อยคอนของเราเองกับคอนที่มีเพลงของเราอยู่ในคอนของศิลปินอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงความประทับใจอ่ะมันต่างมากเหมือนกันนะคะแต่ว่าปกติเหอะเพลงตัวเองอยู่แล้วถ้าเกิดไปดูคอนคนอื่นก็จะไปยืนแบบอย่างเงี้ยอยู่แล้วดีใจแล้วก็คือมันจะแบบรู้สึกดีมากเวลาคนดูอะค่ะเขาร้องตามแต่ว่าพอมันคอนตัวเองอะมันจะตื่นเต้นกว่าเพราะว่าคนดูร้องตามมันก็คือเพลงเราทั้งหมดไงเราก็กรี๊ดไปเรื่อยๆใช่แต่ว่าชอบช่วงคาราโอเกะที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเห็นคนดูร้องตามแล้วมีความสุขค่ะปีหน้ามีครั้งนึงใช่จริงๆช่วงคาราโอเกะคิดมาเพราะว่าไม่ต้องซ้อมด้วยเพราะว่าศิลปินคิวแน่นก็เลยคิดว่าฉันชอบมากอันเนี้ยไม่ต้องซ้อมนะแล้วบอกบีบทุกคนว่าไม่ต้องซ้อมนะทำเหมือนร้องเกะหันไปดูเนื้อได้เลยโอเคใช่อยากให้เหมือนเราไปเกะกับเพื่อนจริงๆอะแล้วก็คนดูก็เหมือนกับอยู่ในห้องเดียวกันร้องเกะไปพร้อมๆกันศิลปินก็ไม่อยากให้เพอร์ฟอร์มอะไรทั้งสิ้นอยากให้ยืนร้องเกะกับเพื่อนใช่แล้วก็ที่พิเศษมากคือมีศิลปินที่มาดูเฉยๆอะค่ะเขาก็ร้องเกะด้วยแล้วเราก็จะแบบนัดกันว่าศิลปินสมมติเจ้าของเพลงมาคุณข้าวเฟลโลพี่หนึ่ง ETC อย่างเงี้ยเขามาค่ะเราก็เอาไมค์ไปให้จัสมินนิก้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาไมค์ไปให้แล้วก็แบบให้เขาร้องไปด้วยกันซึ่งคนดูก็จะประทับใจเพราะว่าได้ร้องเพลงร่วมกับศิลปินเจ้าของเพลงหรือศิลปินที่อาจจะไม่ใช่เจ้าของเพลงแต่ว่าได้ร้องด้วยกันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอ่ะสนุกมากค่ะสมมุติถ้าเกิดพี่อ้ำมองตัวเองเป็นคนในวงการก็ได้ครับแต่ว่าสมมติว่าเรามองออกมาข้างนอกหน่อยทำไมเราถึงมองว่าเพลงของที่ถูกแต่งหรือถูกโปรดิวซ์โดยแอมอัจฉริยาเนี่ยทำไมช่วงหลังมันเข้ามือจังวะทำไมเพลงของแอมอัจฉริยาถึงฮิตทุกเพลงเลยอะ
แทบจะทุกเพลงไม่ฮิตทุกเพลงอย่างน้อยมันก็เยอะอะอาจจะด้วยเหตุผลอะไรคือมาอาจจะแบบคิดถึงว่าคนฟังจะเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าร้องตามได้ประมาณนึงไหมจริงๆร้องยากเพลงอะใครๆก็บ่นว่าร้องยากแต่มันยังเป็นยากที่ยังพอตามได้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อต้องเข้าใจค่ะแล้วแบบเข้าใจว่าสื่อสารอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบมันอาจจะจำง่ายหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจแบบว่าคนจะชอบเมนว่ามันติดหูครับก็อาจจะใช่แล้วก็แบบเหมือนทัศนคติในการเล่าเรื่องในเพลงอะจะไม่ได้ดิ่งมากอะไรเงี้ยสมมติเศร้าแล้วก็ยังแอบมีหวังนิดนึงมันก็อาจจะมองคนยุคนี้ที่เครียดหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะคือแบบว่าแล้วก็เมโลดี้อะจะเน้นให้มันเพราะค่ะเรามีสูตรไหมครับหมายถึงว่าจนถึงวันนี้เราแบบคิดไม่ออกมันมีสูตรของฉันอยู่เว้ยฉันมีสูตรวิธีของแอมอยู่อะไรเงี้ยไม่ถึงกับสูตรแต่ว่าเมโลดี้ต้องเพราะก่อนอันเนี้ยรู้สึกว่าสำคัญแล้วอ้ำจะเขียนเมโลดี้ก่อนค่ะเพราะถ้าเขียนพร้อมเนื้อมันจะเมโลดี้ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ทำงานกับศิลปินมาเยอะมากผมใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเดี๋ยวแอมก็จะไม่กล้าตอบอีกอ่ะมีใครไหมที่อยากทำหรอมีคนไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำงานด้วยเราโคตรเข้ากับเนื้อเราดนตรีเราไอเดียเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นนนทนนท์สิเพราะว่าทำเยอะมากคือเนี่ยคนที่อย่างหนูนิวก็เข้าคือเหมือนสองคนนี้วิธีร้องอะค่ะวิธีร้องของเขาเองอะคล้ายกับวิธีร้องธรรมชาติของเราออกไหมคะคือสมมติว่าร้องไกลไปอะค่ะจะรู้สึกว่ามันฟังดูแล้วมันเป็นเพลงของสองคนนี้ได้ง่ายเพราะว่าเขาจะเป็นแนวป๊อป R&B อยู่แล้วใช่ซึ่งคนอื่นน่ะก็ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าไม่คลิกในการทำงานหรือมีปัญหาอะไรนะคะอย่างพี่ป๊อปอย่างเงี้ยคลิกมากๆแหละแต่ว่าวิธีร้องของพี่ป๊อปอะเขาจะเป็นแนวมีพลังแบบไม่มีใช่จะเป็นคนร้องเบาๆหน่อยแต่ว่าอย่างนนท์อย่างเงี้ยก็จะมีร้องเป็น R&B แล้วก็ไหลๆโน้ตเยอะๆอันนี้เป็นแนวที่อ้ำถนัดร้องเองใช่เวลาที่แต่งเพลงให้นนท์น่ะก็จะรู้สึกว่านนท์น่ะจะนนท์เคยบอกว่ามันดูเป็นผมมากเลยอะไรเงี้ยก็เพราะเหมือนอาจจะว่าเราอะฟังเพลงคล้ายกันค่ะใช่เพลงนนท์เพลงไหนที่อ้ำแบบโซพราวมากโซพราวเหรอคะพราวเยอะนะที่แบบจริงๆเพลงแต่จริงๆเพลงนนท์ที่พี่อ้ำแต่งก็พีคทุกเพลงเลยนะพราวหลายเพลงพราวหมดเลยพิงอันนี้ก็พราวมาไงอะเพลงนี้อันนี้ที่มาเวอร์มากคือแบบ มันตอนแรกมันไม่มีคือมันเหมือนกับว่าเพลงเนี้ยมันเกิดจากเรื่องกระเช้าสีดาเขาออนอยู่ใช่ไหมคะแล้วมันต้องตัดครึ่งเพราะว่าโควิดถ่ายไม่ได้มันเลยออนไป7 ตอนก่อนแล้วเหลืออีก7ระหว่างที่เว้นไปเนี่ยค่ะพี่บอยก็คิดว่ามันน่าจะต้องมีเพลงใหม่มาเพื่อแบบบิวการกลับมาหน่อยแล้วก็ตอนนั้นคุณอำพลที่เป็นพระเอกเนี่ยเขาแบบสามีแห่งชาติแต่ว่าบังเอิญว่าคุณอำพลยังไม่ได้มีเพลงของตัวเองค่ะก็เลยคิดว่าน่ามีเพลงให้เขาใช่แล้วก็ช่วงนั้นนนท์มาเป็นกรรมการเดอะสตาร์พอดีก็เลยเหมือนแบบผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าอยากได้นนท์อะไรเงี้ยมันก็ชอบนนท์อยู่แล้วคือเหมือนรู้จักนนท์ตั้งแต่นนท์อายุ18-19แล้วนะแต่ว่าไม่ได้แต่งเพลงให้คือเหมือนไปช่วยเขาอัดร้องเฉยๆแล้วก็แบบเจอกันตามข้างทางอะไรเงี้ยเฉียวกันไปเฉียวกันมาใช่แล้วก็แบบทักทายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบเล่าให้ฟังว่าผมกำลังศึกษา R&B อยู่พี่เขาแบบเฮ้ยลีนะอย่างเงี้ยแล้วก็มาทีเป็นฝืนตัวเองไม่เป็นแล้วดังเลยก็เลยรู้สึกว่านี่แหละฉันภูมิใจในตัวเธอจังอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีคือเป็นได้มาทำเพลงแน่ใจไหมครับค่ะแล้วก็มาที่เพลงพิงเนี่ยก็คือว่าจริงๆตอนแรกเกือบจะไม่ได้นนท์มาร้องแล้วเพราะว่ามันชนกับที่เขาจะเดบิวต์ใน Love Is ค่ะครับซึ่งเขาแพลนไว้หมดแล้วแต่ว่าพี่ดาโน่ฟังเพลงให้แล้วก็บอกว่ามันน่าร้องเดี๋ยวเลื่อนให้เขาเลยขอบคุณมากที่เลื่อนให้แล้วก็เลยปล่อยเพลงพิงก่อนใช่ค่ะแล้วก็พีคเป็นอีกเพลงพีคอีกเพลงนึงใช่แล้วก็แบบ
รู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบฟังสบายๆความหมายดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนนโอ้เขียนยากมากคือแบบคิดโจทย์มาไงโจทย์มาจากหนูเองคือว่าจะต้องไปขายคอนเซปต์วันรุ่งขึ้นแล้วเขามีประชุมกันค่ะแล้วยังไม่มีเลยแล้วก็อยู่ดีก็คิดได้ตอนดึกๆว่าแบบถ้านนจำเริญเขามีเพลงชื่อจำนนยังวะอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเหตุผลแล้วอยู่ๆก็พกประโยคนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ถนนจำเริญมีเพลงที่จำนนหรือยังวะคำนี้เลยขึ้นในหัวใช่ค่ะแล้วก็ไปขายรู้สึกว่าคำว่าจำนนมันเท่ดีค่ะแล้วก็ไปขายทุกคนก็เฮ้ยขำตอนแรกนึกว่าจะทำเพลงสนุกเพราะว่าแบบนึกว่าเป็นมุกแบบจำนนจำถนนจำเริญอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วคือแล้วก็บอกนนด้วยว่าเวลานนไปร้องให้นนพูดว่าจำนนได้ไหมครับอย่างงี้แล้วนนก็ไม่เคยพูดเพราะนนแต่นนเคยไปแฉว่าแบบพี่แอมเขาสั่งผมไว้แบบนี้ก็เลยไม่พูดแต่ผมไม่พูดใช่ก็คือเราก็เลยพอทุกคนแบบดีๆเงี้ยก็ไปแต่งมาค่ะแต่ว่าเราฉีกเราก็แบบไปเป็นเวแบบแอบเศร้าอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนยากมากเพราะว่าตั้งใจว่าจะเล่นคำเยอะๆค่ะเยอะมากใช่พี่ต้องให้รางวัลมากซองไรเตอร์เพลงนี้ผมจะว่าเพลงนี้ผมก็จำนนเหมือนกันจริงในของการภาษาลีลาผมเชื่อว่าแมคานิกในการแต่งเพลงนี้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยอ่ะใช้เวลาแต่งนานไหมครับพี่แอมนานนานไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเวลาที่นั่งหน้าคอมแล้วเขียนน่ะนานค่ะแล้วก็หาคำว่าจำนู่นจำนี่เนี่ยนานคือโจทย์เราคือจะให้มันมีคำว่าจำให้เยอะที่สุดใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เล่นคำหมดคือเหมือนประโยคของจองอ่ะทั้งหมดทั้งเพลงเลยค่ะตั้งแต่ประโยคแรกจนสุดท้ายแบบไปลองดูได้มันจะแบบอย่างนี้แต่อย่างนี้เหมือนมันเป็นเอาไปเป็นแคปชั่นได้หมดเลยใช่แล้วโคตรดีออกมาแบบขอบคุณค่ะดีแบบว่าไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็ต้องลาอะไรแบบอย่างเงี้ยคือเล่นคำหมดเลยทุกเล่นคำตรงข้ามเล่นคำสัมผัสเล่นคำสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสตัวอักษรคำซ้อนคำผสมมาหมดใช่รู้สึกว่าครูภาษาไทยต้องภูมิใจในตัวเราพี่เบิร์ดล่ะครับไปร่วมงานไปแต่งเพลงให้พี่เบิร์ดได้ยังไงแบบไหนเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดก็คือตอนแรกอะจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนเกิดขึ้นก่อนระหว่างพี่บอยจะให้แต่งเพลงละครกับพี่เล็กอยากให้แต่งเพลงพี่เบิร์ดแต่ว่าเหมือนจำวันที่ขึ้นไปคุยกับพี่เล็กได้ว่าพี่เล็กอะบอกว่านี่อยากให้น้องที่แบบใหม่ๆมาลองแต่งเพลงให้พี่เบิร์ดดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบพี่เล็กอะก็เปิดเพลงที่ไม่มีใครฟังให้ฟังว่าเนี่ยตอนนี้มีเพลงนี้ไปแล้วเพลงนึงว่าอะร้องไห้ตามเพลงเลยเพราะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยพี่เบิร์ดรู้สึกแบบที่ร้องจริงหรือเปล่าอ่ะคือแบบไม่จริงนะพี่เบิร์ดอ่ะยังมีคนอยากฟังเพลงพี่เบิร์ดอยู่แล้วก็ร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าฟังเพลงเนี้ย3 รอบร้องไห้3 รอบเพราะรู้สึกนึกมันรีเลทกับตัวเองด้วยค่ะว่าถ้าเราทำเพลงเราไม่มีใครฟังอ่ะแล้วจะทำยังไงใช่แล้วคิดว่านักร้องคนอื่นหรือว่าคนที่ทำผลงานคนอื่นนะฟังเพลงนี้อาจจะนึกถึงตัวเองนะว่าแบบถ้าผลงานเราไม่เป็นที่ต้องการแล้วอ่ะเราจะคงแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบร้องไห้อ่ะแล้วก็บอกพี่เล็กว่าพี่เล็กแต่ว่าหนูฝากบอกพี่เบิร์ดได้ไหมว่าไม่จริงหนูคิดว่าเพลงพี่เบิร์ดมีคนฟังอย่างเงี้ยใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำเพลงแล้วก็อาจจะใน2 เพลงแรกอ่ะยังไม่ได้พีคมากค่ะแต่ว่ามาพีคตอนเพลงรักเอ๋ยเพลงที่3ใช่การที่จะต้องทำเพลงเพื่อให้พี่เบิร์ดถ่ายทอดบรีฟกันยากไหมครับหรือว่าเล่าผมเชื่อว่าทำงานด้วยกันยากไหมครับบรีฟอะง่ายเกินไปเพราะว่าง่ายเกินไปเพราะว่าพี่เบิร์ดบอกว่าทำมาเลยจ้าเดี๋ยวพี่เบิร์ดร้องให้พี่เบิร์ดร้องได้หมดเลยหนูทำมาเลยเพลงไม่มีดนตรีพี่เบิร์ดก็เคยร้องนะทำยังไงดีนะแล้วแบบคือหนูเป็นแฟนเพลงพี่เบิร์ดตั้งแต่แบบเด็กน้อยฟังมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าพี่เบิร์ดร้องเพลงทุกอย่างจริงๆอย่างที่เขาบอกค่ะก็เลยไม่รู้เลือกอะไรให้อ่ะค่ะคือแบบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่เบิร์ดคืออะไรอ่ะก็ไม่รู้เพราะว่าเพลงเร็วเขาก็ดีเพลงช้าเขาก็ดีค่ะครับ
ก็เลยไม่รู้อะค่ะยากแล้วตอนที่จะต้องแต่งเพลงให้พี่เบิร์ดอะครับคิดอะไรครับพี่แอมหมายถึงว่าในเนื้อร้องในสตอรี่ในดิเรกชันของเพลงอะไรเงี้ยแต่เพลงก็คิดไม่เหมือนกันอย่างเพลงแรกคือเพลงใครคิดถึงค่ะอันนี้ก็มาจากซีรีส์ด้วยแต่ก็รู้สึกว่าคำพูดที่เหมาะกับพี่เบิร์ดอะจะประมาณว่าพูดแล้วดูแบบน่าสงสารนิดๆอะไรน้อยใจหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีความไทยนิดๆแล้วก็พอเพลงต่อมาเป็นเพลงทดลองใช้อันนี้รู้สึกว่าอยากได้มูดที่เหมือนบูมแมลงค่ะคือแบบขี้เล่นเป็นเพลงที่ตัวเองชอบครับแล้วก็ถามแล้วว่าในอัลบั้มขาดตำแหน่งมีเดียมก็เลยทำเป็นอันนี้ออกมาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคำพูดของพี่เบิร์ดมันควรจะเป็นอะไรที่ดูแบบมีความขี้เล่นมีความแบบจริงใจเหมือนแบบซ่อมได้อย่างเงี้ยคือเป็นภาษาที่พี่เบิร์ดพูดได้ใช่แล้วพอเพลงรักอะค่ะก็รู้สึกว่าประกอบซีรีส์เรื่องพนมนาคาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอันเนี้ยอ้ำรู้สึกว่าเหมาะกับพี่เบิร์ดพอดีเพราะว่าพี่เบิร์ดเป็นคนที่ถ้าพูดเรื่องความรักที่มันแท้จริงอะไรเงี้ยรู้สึกเหมาะกับเขามากแล้วก็เป็นบุคคลที่แบบทุกเพศทุกวัยฟังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเขียนเพลงรักออกมาแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยก็เลยเป็นเพลงที่แบบได้เกิน100 ล้านแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วที่แบบในที่สุดก็มีเพลงที่แบบเป็นที่ประจักษ์ว่าจริงๆทุกเพลงก็ชอบหมดเลยนะคะแต่ว่าเพลงเนี้ยในแง่ KPI มันเป็นที่ประจักษ์ว่าพี่เบิร์ดคือยังมี100 ล้านได้ในวันนี้เหมือนกันพี่เบิร์ดยังคงซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลใช่พี่เบิร์ดไม่เคยแบบไม่เคยที่จะไม่ได้จริงฟังแอมเล่าแต่ละอย่างแล้วแบบเอาจริงๆนะผมกำลังรู้สึกว่าแอมเล่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผมใช้คำว่าเป็นเหมือนประสบการณ์ที่แอมได้เจอได้ทำงานกับศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้นน่ะแต่โจทย์แต่ละอันน่ะแค่คิดตามผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแอมไม่น่าง่ายเลยสมมติว่าเอางี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าสมมติเปรียบเทียบเมื่อกี้เลยก็ได้พี่เบิร์ดกับนนท์ค่ะโอเคความเป็นซูเปอร์สตาร์มันชัดเจนอยู่แล้วแต่มันเหมือนกับคนละทาร์เก็ตปะหรือศิลปินอย่างพี่เบิร์ดเขาก็จะแบบมีความเป็นรุ่นใหญ่พี่นนท์ก็จะเป็นรุ่นนี้หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ที่พี่แอมไปเป็น Queen of T-pop แต่งเพลงให้แบบศิลปินน้องๆอย่างบาสอย่างพิกซี่อย่างไรเงี้ยมันแบ่งยังไงมันใช้ทักษะต่างกันยังไงหรือมันต้องมองยังไงในฐานะคนทำเพลงจริงๆแล้วทุกครั้งที่ทำค่ะก็จะมีการตั้งโจทย์เป็นคัสตอมไมซ์ของแต่ละงานอยู่แล้วคือสมมติว่าสมมติทำนูนิวหลายเพลงติดกันเลยแต่ก็ไม่ได้ง่ายขึ้นค่ะเพราะก็ต้องทำให้มันมีไม่ทิ้งความเป็นตัวเขาแต่ก็ต้องเปลี่ยนเลยรู้สึกว่าไม่เหมือนแต่ก็มีลิงครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกเพลงก็ต้องมาตั้งโจทย์หมดหรือสมมติว่าอย่างจัสมินิก้าอย่างเงี้ยเราต้องดูน่ามีโอกาสได้คุยไปถึงดิเรกชันน้องด้วยกับพี่กรณ์ใช่ไหมคะก็เลยจะแบบมีการค่อยๆวางให้น้องดูโตขึ้นดูเป็นตัวแม่ขึ้นอะไรเงี้ยเพลงมันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาครับหรือว่าจากที่ดูใสๆก็จะดูเป็นสาวขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะแปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าโจทย์เราชัดใช่เราน่าจะสามารถทำงานได้กับทุกแนวดนตรีและศิลปินทุกรุ่นผมใช้คำนี้ได้ไหมก็อาจจะใช่เพราะคืออ้ำเป็นคนแบบเล่นโซเชียลเยอะด้วยค่ะคือเหมือนไม่อยากตกยุคอะครับแล้วก็คือเหมือนกับว่าเคยเจอคนที่เขาพูดถึงว่าเพลงที่มันเอาคำฮิตมาใส่เยอะๆอะมันแบบมันไม่เลิศอะมันก็รู้สึกว่าแอบเห็นด้วยนิดหน่อยตรงที่ว่ามันจะตกเทรนด์ได้ง่ายคือเราไม่รู้ว่าคำที่ฮิตวันนั้นอ่ะมันจะฮิตอีกนานไหมอย่างคำว่าฟินอย่างเงี้ยฮิตนานใช่ไหมมันก็อยู่ในเพลงแล้วก็ไม่เป็นไรแต่สมมุติว่ามันมีคำว่าอะไรที่แบบนึกไม่ออกแต่เหมือนมันฮิตแป๊บเดียวอะค่ะแล้วมันไม่ฮิตแล้วอาทิตย์หน้ามันอยู่ในเพลงเราอะมันก็จะฟังดูแบบเพลงมันพูดอะไรเก่าๆก็เลยรู้สึกว่าต้องติดตามแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญคือแบบว่าmindset ของคนในสังคมอะค่ะไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบอยากรู้ว่า
คนรุ่นใหม่ๆหรือว่าเทรนด์ของสังคมตอนนี้เขาแบบรู้สึกยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยหรืออย่างที่อ้ำรู้สึกนะก็คือเหมือนคนยุคนี้จะถ้าอกหักเมื่อก่อนอะจะฟูมฟายทนใช่ไหมตอนนี้ไม่ทนส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่ทั้งหมดจะไม่ทนแต่ถ้าฟังขับไฟเดย์เขายังทนอยู่นะแต่ว่า ถ้าคนส่วนใหญ่อะจะแบบไม่ทนไม่จำเป็นต้องทนจะหาใหม่ใช่หรือไม่ก็รักตัวเองเซลฟ์เลิฟเนี้ยจะมาแรงค่ะแสดงว่า mindset culture มันจะช่วยเราในการเอามาทำเพลงแบบนี้ใช่กับน้องๆทีป๊อปล่ะครับน้องๆทีป๊อปแบบน้องๆเห็นแบบทั้งบาสพิกซี่ก็ทำมาแล้วใช่ไหมครับโฟอีฟโนนนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำเพลงให้ทีป๊อปน้องๆกลุ่มเนี้ยครับมันแนวคิดหรือวิธีการดีไซน์เพลงมันต่างจากเพลงละครเพลงทั่วๆไปที่เราทำไหมครับพี่แอมคือแบ่งเป็นงี้ดีกว่าว่าถ้าเป็นเพลงวงอะค่ะจะทำยากเพราะว่าสมมติว่าทำเพลงศิลปิน1คนร้องใช่ไหมก็ต้องไปทำกันบ้านว่าคนเนี้ยร้องคำแบบไหนเพราะโน้ตกว้างเสียงหลบเสียงต่ำคำสั้นคำยาวบางคนถนัดร้องคำรัวๆบางคนถนัดร้องคำลากเสียงยาวคือทำกันบ้านขนาดนั้นเลยแล้วก็คนนี้ร้องสำเนียงอังกฤษเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ร้องสระไอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทำหมดเลยแล้วก็แบบว่าถ้าวงนั้นมันมีหลายคนอ่ะมันก็ยิ่งแต่งยากเพราะว่าเราต้องทำให้มันเข้ากับทุกคนเข้าใจละจริงจริงแล้วหมายถึงว่าแล้วอย่างนี้เราจะหาตรงกลางยังไงอะพี่แอมไม่มีค่ะก็ทำไปทีละคนนั่นแหละมันเลยยากไงแล้วพี่แอมต้องเป็นคนแบ่งด้วยปะต้องแบ่งแล้วก็ตั้งแต่แรกตั้งแต่เราแต่งเลยปะเขียนขึ้นมาให้ว่าคนนี้ร้องเลยบางทีสมมุติบัส12คนค่ะก็ต้องอย่างบัสจะมีเพลงที่ล่าสุดอะคือเป็น Watch Your Step ใช่ไหมคะก็จะแบ่งก่อนเลยว่าเรามีแรปกี่คนครับเรามีคนที่ร้องแบบโน้ตประมาณนี้กี่คนต้องร้องสูงกี่คนครับแล้วก็จะแบ่งท่อนที่เข้ากับแต่ละคนท่อนนี้คนนี้คิดไปด้วยว่าภาพอันนี้จะแบบขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะคิดภาพไปแล้วด้วยคิดเผื่อเพราะว่าวงเนี้ยคนไหนร้องก็จะแบบแทรกขึ้นมาตรงกลางใช่ไหมจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันต้องรับหน้าคนนี้แล้วจะเหมาะอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็คือปรึกษากับทางทีมเขาด้วยค่ะว่าเราจะแบบเลือกเซนเตอร์ว่าหัวฮุกใครร้องคะอะไรแบบเนี้ยก็จะยากขึ้นไปอีกยากใช่ค่ะโฟอีฟเหมือนกันก็จะสูตรเดียวกันโฟอีฟก็จะยากแต่ว่า7คนไงก็ง่ายลงมานิดนึงค่ะแล้วก็พิกซี่ก็ง่ายอีกแสดงว่าคนยิ่งน้อยยิ่งง่ายใช่คนเดียวง่ายสุดครับเพลงไหนชอบสุดครับเพลงอะไรยังไงก็ต้องแบบต้องถามกลับมาสู่คำถามสุดสำเร็จนิดนึงแหละที่แต่งมาทั้งหมดอย่างเงี้ยเพลงของแอมอัจฉริยะสมมติว่าแบบเพลงที่ฉันแบบอะไรเงี้ยเพลงที่คิดว่าตัวเองร้องเราเข้าดีกว่าโอเคคิดว่าร้องเพลงพิงเข้าแล้วก็เพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอรู้สึกว่าตัวเองร้องแล้วเข้าหมายถึงว่าเข้ากับตัวเองนึกออกไหมคะคืออย่างเพลงแต่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะไม่ใช่แต่ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอมาจากความคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องตัวเองแต่มันเป็นความเชื่อของเราเองค่ะว่าถ้าเราจะชอบใครอ่ะเราควรชอบตัวเองตอนอยู่กับเขาใช่คืออ้ำจะเขียนจากเรื่องที่อ้ำรู้สึกว่า make sense สำหรับเราด้วยคือสมมติว่าแย่งผัวเงี้ยไม่เขียนเพราะว่าไม่สนับสนุนใช่ก็จะเขียนอะไรที่มันเป็นวิชั่นของเราด้วยเหมือนกันใช่ๆคือมันจะมีเพลงหนึ่งที่ชอบมีคนมาว่าคือเพลงสลักจิตอันเนี้ยจริงๆแล้วคือมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะคือถ้าเกิดใครที่โดนแฟนคิดถึงแฟนเก่าอ่ะจะเกลียดเพลงนี้มากแต่ว่าจริงๆแล้วในเพลงเนี้ยมันพูดทุกท่อนเลยว่ามันไม่กลับไปแค่มันเป็นพอดีมันอยู่ในอัลบั้ม Human Error ค่ะมันเลยเป็นเหมือนความห่วยของมนุษย์อะที่แบบมันควบคุมไม่ได้ในบางเรื่องอันนี้มันก็เป็นความควบคุมไม่ได้ในการที่มันจะแบบเผลอไปคิดถึงเขาอะนี่มันคือมันแค่ฝันถึงเองคือไม่ได้ตั้งใจอะคือชีวิตประจำวันไม่เคยทักไปนะแต่ว่าอันนี้หมายถึงเล่าเป็นบุคคลนะคะไม่เคยไปติดต่ออะไรกันเลยเพราะในเพลงก็แบบรู้ดีว่าเราไม่มีวันพบเจอแต่ว่ามันยังแอบฝันถึงอะก็ฝันมันควบคุมได้ปะล่ะมันเป็นจิตใต้สำนึก
ใช่เพลงนี้ก็พูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกของคนที่แบบลืมบางอย่างไม่ได้แล้วทำไมตอนนั้นถึงแต่งออกมาเป็นมุมมองการเล่าเรื่องแบบนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ลืมกันไม่ได้เพราะมันเป็นรียูเนียนป๊อปดา15 ปีครับใช่แล้วเพลงเดิมที่เขาร้องก็คือไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเพลงแบบร้องคู่กันอะแล้วถ้ามันร้องมันจะมีอยู่เรื่องอยู่บางชนิดที่มันพอร้องคู่แล้วมันเหมือนตอบโต้เหมือนนกเขาคู่รักมันจะแปลกแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนต่างคนต่างคิดถึงอยู่ของตัวเองได้และเพลงเนี้ยสมมุติว่าร้องคนเดียวก็ยังไม่ดูเหมือนท่อนนี้มันไม่ใช่คนเดียวกันร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือเพลงนี้สามารถร้องคนเดียวได้ถ้าอย่างนั้นในการแต่งเพลงหรือในการทำเพลงของพี่แอมอะครับสิ่งที่วัดความสำเร็จในเพลงนั้นในมุมของแอมอะมันคืออะไรอะครับมันมีหลายสเต็ปนะคะสเต็ปแรกคือศิลปินอยากร้องก่อนใช่ที่บอกตั้งแต่แรกใช่ค่ะสเต็ปต่อมาคือมีคนฟังแล้วแบบทำงานบางอย่างกับจิตใจเขาแบบฮีลใจหรือว่าให้เขาคิดได้อะไรแบบนี้ค่ะหรือแค่บอกว่าชอบมากเลยฟังแล้วแบบมีความสุขเนี้ยอันเนี้ยเป็นสเต็ปที่2สเต็ปสุดท้ายเลยคือยอดฟังยอดเอาไปใช้งานเยอะใช่อันนี้น่าจะเป็นผมเชื่อว่าตัววัดความสำเร็จในมุมของพี่อ้ำใช่ค่ะเอาเท่าที่คุยกันมาชั่วโมงกว่าๆนะคนดูผมจะบอกว่าผมจะเห็นโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่แบบเวลาเล่าเรื่องอะไรก็ตามเขาจะพูดถึงมุมที่มันเป็นแฟกเตอร์มันมาจากภายนอกหมดเลยเนาะหมายถึงว่าแบบเราจะทำเพลงพี่แอมก็จะแบบจะศึกษาคนร้องก่อนจะรู้จักนิสัยศิลปินก่อนจะเอาเรื่องราวก่อนคิดถึงคนฟังว่าคนฟังจะชอบไหมคือแล้วตัวเราอะตัวเราหรือสุดท้ายมันก็คือเราก็ชอบจากสิ่งที่เวลาคนเขาชอบแล้วเราก็ชอบไม่เราต้องชอบก่อนไม่งั้นเราจะไม่ปล่อยออกไปค่ะแล้วถ้าเราไม่ชอบแล้วใครจะชอบอ่ะ ถ้าเราฟังแล้วไม่เพราะเราจะปล่อยทำไมอะคะมันก็แบบอายเขาไหมแสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลึกๆมันก็คือก็ฉันชอบก่อนแหละมันถึงจะไปสเต็ปที่กำลังเล่าอยู่คือที่คุยกับศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะคุยจนได้ดิเรกชันใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วอะเมโลดี้เนื้อมันต้องได้มาตรฐานของตัวเราเองที่เรารู้สึกว่ามันเพราะหรือถ้าไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะเป็นงานที่แบบลูกค้าจะเอาแบบเนี้ยมันก็อาจจะเคยมีบ้างแต่เป็นพวกแบบคอมเมอร์เชียลอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าอันนั้นก็น่าก็ถือว่าเราบรรลุหน้าที่ของเราเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นคืองานที่เราทำซัพพอร์ตลูกค้าเป็นเทเลเมดใช่คือไม่ค่อยเฟลเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละงานมันมีวัตถุประสงค์หรือว่างานที่อยู่ในซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบเสียดายนะว่าแบบโหเพลงนี้ชอบมากเลยแต่มันไม่ได้มีช่วงโปรโมทเลยอย่างเงี้ยอาจจะมันจะเฟลเล็กๆน้อยๆว่าแบบน่าเสียดายอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบเก็บมาน้อยรู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นเพลงแบบไหนหรืองานแบบไหนที่จะไม่รับเลยครับไม่รับเลยเหรอคะไม่มีเพลงที่มันเหมือนแบบทำฟังแล้วอยากตายอะไรเงี้ยคือกลัวบาปกรรมค่ะหมายถึงเพลงดิบแบบว่าดิ่งเงี้ยเหรอใช่คือเคยมีแบบในซีรีส์ที่มันเหมือนแบบมันเหมือนจะมันฟังดูเหมือนแบบมันจะตายอ่ะแล้วก็ขอนิดนึงได้ไหมแบบขอมีหวังได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเป็นสไตล์นั้นไม่เอาไม่ค่อยอยากทำแต่ว่าถ้าต่อรองแล้วยอมให้มีหวังนิดนึงก็ทำได้ค่ะถ้าแบบว่าโอ้มันไม่มีทางออกชีวิตฉันมันควรจบตรงนี้เงี้ยไม่ทำเดี๋ยวมีคนแบบฟังแล้วแบบดิ่งแล้วเดี๋ยวเขาทำลายตัวเองใช่แล้วก็เพลงแบบแย่งผัวเนี่ยนะคะผิดศีลธรรมเดี๋ยวโดนก่อนตัวเองไม่ชอบเองด้วย2คือชาวเน็ตถล่มฉันอีกไม่ทำกลัวไม่ได้ใช่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบพูดจาแบบมั่นเกินเงี้ยก็ไม่คุยใช่หมายถึงยังไงหมายถึงเพลงหรือคนมาถึงแล้วแบบอวดก่อนเนี่ยแบบ พี่ลองคิดเอาแล้วกันพี่ต้องเคยเจอแล้ว เดี๋ยวแล้วมันมีท่าประกอบมาแต่งเพลงให้ผมเลยดิผมแบบจะไปร้องเล่นที่บ้านเนี่ยอันนี้คือแบบเดินหนีเลยใช่
สุดท้ายครับพี่แอมเดี๋ยวพี่แอมต้องไปทำงานต่อผมอยากรู้แค่ว่าในฐานะนักแต่งเพลงในฐานะโปรดิวเซอร์และให้กับศิลปินรุ่นใหม่ซึ่งต้องถือว่าเป็นไอดอลด้วยเป็นไอดอลของเด็กรุ่นใหม่อีกหลายๆคนเพลงที่ดีในมุมมองของอัจฉริยะเพลงที่ดีคืออะไรอ้ามค่อนข้างมองในแบบฟังก์ชันการใช้งานเป็นอันดับหนึ่งว่าแบบแล้วแต่คนแต่ว่าสมมติว่าเพลงที่ดีมันควรจะทำให้คนฟังเขารู้สึกแบบมีความสุขอะหรือว่ามีความสุขในแง่ที่แบบอาจจะไม่ใช่จากเนื้อเพลงก็ได้นะคะอาจจะฟังมันเพราะมันแบบมันสร้างสุนทรียภาพอะนั่นว่าอันเนี้ยมันคือหน้าที่ออริจินอลของเพลงที่เกิดมาในโลกครับเพราะว่าตอนเราเป็นเด็กอะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรฟังเนื้อเพลงไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ารู้สึกว่าการที่ได้ฟังเพลงมันก็ทำให้เด็กอะเป็นเด็กอารมณ์ดีแบบเด็กที่ฟังเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่านี่มันเป็นหน้าที่ของดนตรีที่ต้องเกิดมาเพื่อเอนเตอร์เทนชาวโลกอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็ถ้าเรามาทำอะเราก็อยากให้คนอะฟังเพลงเราแล้วรู้สึกดีไม่ว่าจะรู้สึกว่าอยากจะฟังอยากจะร้องตามหรือว่าอยากจะฟังเฉยๆก็แล้วแต่ค่ะนี่คือหน้าที่ของเพลงแล้วก็เพลงที่ดีควรจะทำหน้าที่ในสิ่งนี้ใช่แต่ว่าแต่ละคนอาจจะมีกลุ่มคนที่อยากฟังเพลงที่เขาชอบในแต่ละแบบก็เป็นหน้าที่ของศิลปินแต่ละกลุ่มที่จะไปเสิร์ฟฮะวันนี้ถ้าเกิดมีเด็กคนนึงหรือผู้ใหญ่คนนึงหยิบดินสอหรือปากกาขึ้นมาหรือจะเป็นกำลังจะพิมพ์อะไรบางอย่างแล้วอยากจะแบบเริ่มต้นกับการเขียนประโยคแรกของการทำเพลงแต่งเพลงด้วยตัวเองแนะนำมาหน่อยครับว่ามันควรจะหนีไปได้ไหมบอกหนีไปทำไมอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นอาชีพอาถรรพ์เงี้ยเหรอไม่คือมันแบบคือมันดูเหมือนง่ายใช่ไหมที่แบบว่าเขียนเพลงไม่ง่ายแต่มันขายยากนะคะพี่คือมันเหมือนกับว่าถ้าทำไม่คาดหวังอะไรอ่ะทำเลยแต่ว่าถ้าคาดหวังอ่ะมันเดี๋ยวมันจะเจ๊งนะเพราะว่ามันเป็นงานที่เราอ่ะควบคุมฟีดแบ็กไม่ได้เพราะมันฟีดแบ็กอ่ะมันเกิดจากคนล้านคนอย่างเงี้ยเข้าใจหนูไหมคือเหมือนสมมติว่าถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้ยอดวิวเยอะมันต้องได้รับความร่วมมือจากคนแบบเป็นแสนเป็นล้านอ่ะครับมันถึงจะเกิดเพราะฉะนั้นคือถ้าเราจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสที่เราจะเฟลสูงมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราทำเพราะใจรักอะค่ะทำเลยเธอจะเขียนให้แมวที่บ้านก็ไม่ผิดลองทำดูใช่ดีครับนะครับถ้าเกิดจะเอาแบบว่าคาดหวังยอดวิวจะทรมานแบบแอมไม่ตรงนั้นก็ไม่ค่อยแล้วเพราะว่ามันงานยุ่งไงแต่ถ้าเกิดมันนานๆทำทีมันจะน้อยมากเลยนะคือแบบใช่คือพี่นึกออกไหมคะคือสมมติว่าเราทำบางอย่างมันอาจจะประสบความสำเร็จโดยที่เราทำเสร็จแต่งานเพลงมันต้องจะเรียกว่าสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่สำเร็จไงมันคือต้องให้คนโอ๊ยกว่าเขาจะมาเจออะไรอีกมันเหนื่อยปะล่ะใช่ไหมไม่นี่ผมใช่ว่านี่คือ real insight นะเพราะเวลาสัมภาษณ์ศิลปินหลายๆคนน่ะที่ผมเคยสัมภาษณ์มาทั้งหมดทุกคนจะแบบว่าอ๋อความสำเร็จมันเสร็จตั้งแต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนทำเพลงเสร็จแล้วครับไม่จริงฮะมันอาจจะมีคนก็ถ้าไม่ได้คาดหวังมันก็โอเคความดังมันจริงทำเสร็จส่งปุ๊บก็สบายใจได้เลยแต่ว่าถ้าคาดหวังเมื่อไหร่มันก็ไม่เสร็จไม่มีวันเสร็จมันจะมีโปรเซสการปล่อยการฟีดแบ็กโน่นนี่ใช่เธอก็มานั่งรีเฟรชทุกวันทรมานประหลาดคิดดู แล้วที่วันนี้ยังเขียนอยู่ยังสนุกอยู่จะไปทำเพลงลูกทุ่งจะมีคอนเสิร์ตปีหน้าจะทำเพลงภาษาอังกฤษเหตุผลที่ยังอยากทำแล้วยังสนุกอยู่ของแอมคืออะไรครับเพราะมันยังมีคนอยากให้ทำใช่ถ้าเกิดไม่มีคนอยากให้ทำก็ไม่ทำโคตรมันเลยขอบคุณครับแอมครับขอบคุณค่ะจบแบบนี้แหละสนุกดี